เรื่องผู้พิทักษ์วิญญาณในป่าช้าต้องห้ามเสียงลมพัดผ่านแผ่วเบาแทรกผ่านรวงข้าวสีทองที่ผิวไหวกลางทุ่งนาณใจกลางผ้ากลางอันเงียบสงบซ่อนอยู่เบื้องหลังวัดร้างและพระพุทธรูปที่ถูกตะไคร่น้ำก่อนอาเตอะคือป่าช้าโบราณที่มีมาอย่างยาวนานถึง90 ปีป่าแห่งนี้ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงแม้แต่ชื่อจริงของมันที่นั่นเขาว่ามีนางไม้เฝ้าอยู่ใครเข้าไปแล้วไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลยเรื่องนี้เริ่มต้นจากเบียร์หนุ่มเมืองกรุงและเป็นลูกครึ่งฝรั่งผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผีและชอบความท้าทายเขาเดินทางมาเยี่ยมยายที่บ้านนอกในช่วงปิดเทอมด้วยความเบื่อหน่ายแต่เมื่อได้ยินเด็กในหมู่บ้านเล่าเรื่องนางไม้ในป่าช้าเบียร์ก็อดไม่ได้ที่จะอยากพิสูจน์และนึกสนุกเพื่อหาเรื่องทำคอนเทนต์ที่ตื่นเต้นเบียร์ชวนเพื่อนใหม่อีก3 คนคือ 1. นักถ่ายคลิปนิสัยใจกล้ามุทะลุใบเตยสาวห้าวชอบความท้าทายและตั้มขี้กลัวและขี้เกรงใจอ่อนแอชักชวนกันเข้าไปยังเขตป่าช้าต้องห้ามในคืนเดือนดับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกแกกลัวป่าช้าก็แค่ดินกับไม้กางเขนเก่าๆและแค่รู้ได้ไงแกเคยไปละบางทีอาจมีซัมมี่ก็ได้นะยายของฉันบอกว่ามีคนเคยหลงไปและกลายเป็นบ้าไปเลยนะพวกแกว่ายายหลอกฉันหรือเปล่าล่ะเหรอน่าสนุกนะฮะแกว่าน่าสนุกเหรอมีคนตายเนี่ยนะทุกคนพากันถือกล้องมือถือย่องเข้าไปในป่าช้าต้องห้ามในคืนพระจันทร์เต็มดวงในป่าช้าทุกอย่างเงียบงันแต่ไม่นานพวกเขาได้ยินเสียงเพลงไทยเดิมไพเราะแว่วมาไม่ใช่จากมือถือและแสงสีฟ้าระยิบระยับก็ลอยอยู่กลางอากาศเหมือนจะชวนให้พวกเขาเดินตามใบเตยเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปตามแสงนั้นหนึ่งและตั้มรีบตามไปด้วยความเป็นห่วงเบียร์แม้จะลังเลแต่ก็เดินตามเพื่อนเข้าไปในความมืดจู่ๆไฟฉายดับพรึบลงพร้อมกันทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิดเสียงเพลงเงียบไปเหลือเพียงเสียงลมหายใจแล้วไปซะเสียงกระซิบที่ไม่รู้มาจากที่ไหนเย็นเยือกกระซิบซ้ำๆกลับไปซะไอ้ผู้ติดเรือค่ะท่ามกลางความเงียบงันที่มีเพียงเสียงลมเย็นเยือกพัดลอดผ่านต้นไม้เก่าแก่จู่ๆก็เกิดเสียงแผ่วเบาราวกับผ้าบางเบาเสียดสีกับพื้นดินแล้วเธอก็ปรากฏร่างของหญิงสาวในชุดไทยสีเขียวมนค่อยๆก้าวออกมาจากม่านเงามืดชุดของนางปิวไหวทั้งที่ไม่มีลมเส้นผมยาวสีดำสนิทปกปิดใบหน้าบางส่วนกลิ่นดอกไม้จางๆผสมกลิ่นอับชื้นของพื้นดินเก่าแก่เกาะกุมอากาศรอบตัวเธองดงามราวกับเทพธิดาที่ถูกสาปให้จมอยู่ในกาลเวลาแต่เมื่อสายตาเธอเงยขึ้นดวงตาคู่นั้นแววตาที่สะท้อนแสงจันทร์มันไม่ใช่เพียงความเศร้าแต่เป็นความเศร้าส้อยที่ถูกกัดกินด้วยความโกรธแค้นและความอาฆาตอันไร้ที่สิ้นสุดเธอยืนอยู่ตรงนั้นไม่พูดอะไรเพียงแค่มองและมองจนความเย็นเยือกไหลผ่านกระดูกสันหลังแต่มีเสียงเล็ดลอดมันแบบแผ่วเบาเจ้าไม่ควรย่างไกลมาที่นี่ป่าช้านี้คือที่พักของดวงวิญญาณผู้ถูกลืมทุกย่างก้าวของเจ้าคือการรบกวนและทำลายความสงบสุขของที่นี่แสงไฟฉายสั่นไหวเล็กน้อยความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวใจของเด็กทั้ง4ที่เต้นรำไม่เป็นจังหวะและทันใดนั้นเธอก็ปรากฏขึ้นเด็กทั้ง4สะดุ้งสุดตัวใบเตยเบิกตากว้างก่อนจะรีบยกมือขึ้นขยี้ตาตัวเองแรงๆเหมือนไม่อยากเชื่อสายตาไม่นะนั่นมันอะไรอ่ะเสียงเธอแทบไม่หลุดจากลำคอตั้ม
ยืนแข็งทื่อเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปเขารู้สึกเย็นวาบลงมาตามต้นคอก่อนจะรับรู้ได้ว่าฉี่ของตัวเองไหลผ่านกางเกงลงสู่พื้นดินขาเขาไม่ขยับแม้แต่นิดเบียร์หันซ้ายหันขวาอย่างร้อนรนดวงตาไล่มองรอบตัวพยายามมองหาผู้หญิงลึกลับในชุดไทยแต่ตรงนั้นกลับไม่มีใครเลยมีแค่เงาและความว่างเปล่าที่เยาะเย้ยอยู่ในความมืดแล้วจู่ๆเสียงของหนึ่งดังขึ้นเฮ้ยใครวะเสียงเขาสั่นแต่พยายามกลบด้วยความกลัวมาแกล้งใช่ไหมออกมาเลยสิวะเขาตะโกนใส่ความมืดที่ไร้คำตอบแต่ไม่มีใครตอบมีเพียงเสียงลมเย็นที่พัดผ่านและเงาเงียบของใครบางคนที่ยังยืนอยู่ตรงนั้นนางก็หายวับไปกับสายลมคืนนั้นพระจันทร์ลอยสูงในฟ้าอย่างเงียบงันแสงจันทร์ส่องลอดยอดไม้ทาบเงาทะมึนลงบนพื้นดินเก่าแก่และตรงนั้นคือป่าช้าโบราณดินแดนต้องห้ามที่ชาวบ้านไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อเสียงดังแต่สำหรับเด็กวัยรุ่นทั้ง4 คนมันคือพื้นที่ผจญภัยหรือไม่ก็สนามท้าทายความกลัวเอาหน้าไหนๆก็มาละถ่ายคลิปไว้เลยเดี๋ยวอัพตรงติ๊กต็อกเบียร์พูดพลางหัวเราะเบี่ยงกล้องมือถือถ่ายไปรอบๆอย่างคึกขนองใบเตยถึงกับตีไหล่เบียร์เบาๆอย่าทำแบบนี้ดิมันไม่ดีนะเว้ยเสียงเธอสั่นนิดๆแม้จะพยายามกบเกลื่อนด้วยรอยยิ้มกลัวดิหนึ่งหัวเราะรั่นก่อนจะเดินเข้าไปใกล้หลุมศพร้างหลุมหนึ่งแล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่ควรทำเขายกมือขึ้นและตะโกนออกไปในความมืดเฮ้ยเธอมีจริงก็โผล่มาสิผีอ่ะเสียงนั้นดังก้องสะท้อนทั่วทั้งป่าช้าเบียร์หัวเราะตามแล้วหยิบขวดน้ำแดงที่เตรียมมาเดินไปวางไว้หน้าศาลเก่าๆข้างต้นไทรของไหว้เปล่าเอาไปกินนะครับหิวไหมพวกเขาหัวเราะกันอย่างคึกขนองเสียงหัวเราะนั้นดังก้องสะท้อนกังวานไปทั่วผืนป่าช้าทว่าใครจะรู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงของมนุษย์ที่เย้ยหยันแต่มันคือเสียงปลุกบางสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นดินดำมืดนี้มานานนับร้อยแผ่นดินเบื้องล่างเหมือนจะสั่นไหวกลิ่นทูบเก่าผสมกลิ่นเน่าของไม้ผุเริ่มโชยมาลมหายใจของความตายเริ่มคลืบคลานดวงตาที่มองไม่เห็นค่อยๆลืมตาขึ้นทีละดวงพวกเขาไม่รู้เลยว่าเสียงหัวเราะเมื่อครู่คือประตูบานแรกที่เปิดรับฝันร้ายเข้ามาอย่างช้าๆและไม่มีวันปิดได้อีกเลยลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านต้นไทรโบราณไหวเอ็นทั้งที่ไม่มีสายลมใดจากธรรมชาติแล้วทุกอย่างก็ดับบูบลงความมืดหนาทึบเข้าปกคลุมทั่วทั้งป่าช้าลมหยุดพัดเสียงนกเสียงแมลงเงียบสนิทท่ามกลางความว่างเปล่านั้นมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอดมาจากทุกทิศทางไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลไม่รู้ว่าใต้ดินหรือเหนือศีรษะและในความมืดมิดนั่นเองกลิ่นดินเปียกปนทูบไหม้โชยมาตามมาด้วยเสียงกรีดร้องจากที่ไกลแสนไกลความโกรธของบางสิ่งได้ตื่นขึ้นแล้วดวงตาเย็นชาคู่นั้นกำลังมองและในทุกลมหายใจของเด็กทั้ง4พวกเขารู้ได้ทันทีว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังโกรธนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืนทันใดนั้นเสียงกระซิบเงียบงันก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงลมที่เริ่มพัดวนจากเบาๆกลายเป็นแรงแล้วก็แรงขึ้นจนใบไม้ทั้งป่าช้าเสียดสีกันดังสนั่นราวกับเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณท้องฟ้าด้านบนแปรเปลี่ยนเป็นสีดำมืดฉับพลันสายฟ้าฟาดลงมาราวกับฟ้ากำลังสาบแช่งแล้วฝนก็เทกระหน่ำลงมาหนักเย็นจนแสบผิวละอองฝนไม่ใช่แค่น้ำแต่มันมีกลิ่นโคลนกลิ่นเน่ากลิ่นอาถรรพ์บางอย่าง
ที่ทำให้เด็กทั้งสี่ตัวสั่นงันงกตั้มร้องเสียงหลงขาแข็งจนล้มลงไปในโคลนใบเตยตะโกนลั่นเบียร์ลากตั้มขึ้นทั้งตัวเปียกปอนจนหนาวสั่นหนึ่งหันกลับไปมองข้างหลังดวงตาของเขาเบิกกว้างในมาดฝนแห่งความมืดนั้นเขาเห็นนางไม้ยืนอยู่ผมยาวเปียกแนบลำตัวชุดไทยสีเขียวมนปิวไหวดวงตาเย็นชาของนางจ้องมองตรงมาเหมือนจะกรีดแทงเข้าในหัวใจเด็กทั้งสี่ไม่รอช้าวิ่งสุดชีวิตทั้งที่ลื่นล้มทั้งที่หายใจไม่ทันเบื้องหลังพายุโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งเหมือนเสียงของนางไม้กำลังครำรามด้วยความโกรธหลังจากคืนวันนั้นตั้มเริ่มได้ยินเสียงเพลงในหัวจนไม่เป็นอันนอนใบเตยกลายเป็นคนหวาดระแวงพร่ำเพ้อถึงดวงตาคู่นั้นหนึ่งเกิดอุบัติเหตุที่บ้านเสียชีวิตส่วนเบียร์เริ่มฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผู้คนรุมฝังหญิงสาวคนหนึ่งทั้งเป็นเพราะกล่าวหาว่าเธอเป็นผีหญิงสาวในฝันคือนางไม้นั่นเองนางไม่ได้เกิดมาเป็นผีแต่นางถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ความถูกพรากชีวิตก่อนดวงวิญญาณของเธอจะกลายเป็นผู้เฝ้าป่าช้าที่ไม่มีใครมาขอเข้ามาเช้าวันต่อมายายแวะมาหาพร้อมกับตาและเพียงแค่ก้าวเข้าบ้านยายก็ชะงักสายตาจับจ้องไปที่เบียร์ดวงตาของเด็กหนุ่มเหมือนไม่ใช่เขาสีหน้าคล้ำเมอรอยปากซีดและเหมือนมีอะไรบางอย่างตามกลับมาด้วยเด็กพวกนี้ไปเหยียบอะไรที่ไม่ควรเหยียบมายายพึมพำเบาๆแต่ทุกคนในบ้านได้ยินตาพยักหน้าเบาๆด้วยสีหน้าหนักใจเดี๋ยวโอ้ยตาพูดขึ้นมือวางบนไหล่เด็กหนุ่มหรือกับเพื่อนไปเหยียบเขตผีไปท้าทายสิ่งที่หลับไหลหรือเป็นหัวโจกหรือต้องไปขอเข้ามาทุกคนในบ้านเงียบกริบแม้แต่เบียร์เองก็ไม่ปฏิเสธเพราะในใจเขายังคงเห็นดวงตาคู่นั้นที่จ้องเขาผ่านม่านฝนคืนก่อนตกเย็นเบียร์ต้องเดินกลับไปยังหน้าทางเข้าป่าช้าพร้อมธูป3 ดอกและคำขอโทษที่สั่นสะท้านอยู่ในลำคอนั่งลงกลางป่าช้าด้วยหัวใจที่สำนึกผิดและเอ่ยคำขอขมาเบียร์คุกเข่าหน้าทางเข้าป่าช้าจุดธูป3 ดอกข้าพเจ้าชื่อเบียร์นามเต็มว่าอดิศักดิ์มีเจริญขอเอ่ยถึงในนามลูกหลานคนธรรมดาที่ล่วงเกินสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อค่ำคืนวันก่อนข้าพเจ้าไม่ได้รู้ไม่ได้คิดไม่ได้ตระหนักว่าการหัวเราะเสียงคืนเครงคำพูดลบหลู่ของพวกเราคือการเหยียบย่ำศรัทธาและปลุกสิ่งที่ควรจะได้พักสงบข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้านางไม้ผู้ทรงอำนาจผู้พิทักษ์ผืนป่าช้าหากท่านยังโกรธหากท่านเจ็บหากวิญญาณทั้งหลายยังคับแค้นข้าพเจ้ายินดีเป็นผู้แบกรับและพร้อมทำตามทุกประเพณีเพื่อชำระสิ่งที่ผิดข้าพเจ้าขอมอบธูป3 ดอกนี้แทนคำขอเข้ามาขอถวายน้ำเปล่าสะอาด1 ขันข้าว1 ปั้นผลไม้1 ผลและดอกไม้สด1 ดอกเพื่อบูชาดวงวิญญาณผู้ถูกปลุกด้วยความเขลาหากท่านยังโกรธอยู่ข้าพเจ้ายินดีกลับมาอีกครั้งพร้อมนำเพื่อนทั้ง3มาก้มกราบขอเพียงท่านยอมปล่อยให้วิญญาณทุกดวงกลับสู่ที่เดิมและให้อภัยต่อความผิดที่เกิดจากความเยาว์วัยและความโง่เขลาลมสงบฝนหยุดกลิ่นดินชื้นหายไปที่เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้จางๆธูปทั้ง3 ดอกดับลงช้าๆเหมือนเป็นสัญญาณว่านางไม้ให้อภัยแล้วบรรยากาศเงียบงันครู่หนึ่งเสียงหญิงสาวแผ่วเบาจะตอบกลับมาจงจำไว้การยอมรับผิดและรู้สึกผิดคือการปลดปล่อยเช้าวันถัดมาอาการของเพื่อนทั้ง2 คนเริ่มดีขึ้นไม่มีเสียงเพลงไม่มีฝันร้ายไม่มีเงาในกระจกแต่ทุกคนได้สูญเสียหนึ่งไปแล้วไม่มีวันกลับคืนมาแต่เบียร์รู้ดีว่าเรื่องทั้งหมดไม่ใช่แค่จินตนาการเขากลับมามองป่าช้าอีกครั้งก่อนจากลาเพียงเห็นดอกไม้บานกลางหลุมฝังศพที่ไร้ชื่อเบาๆ
ลมพัดพาเสียงเพลงเก่าๆมาจากไกลๆราวกับขอบคุณ ความอยากรู้อยากเห็นไม่ใช่เรื่องผิดหากมาพร้อมกับสติและความเคารพบางสถานที่บางเรื่องราวควรถูกจดจำไม่ใช่ถูกรบกวน จบแล้วจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า